ยังสิบห้าพอแล้วสิบห้าพอแล้วคือจะเล่าลูตีนนี่นะตัวนี้เล่าไปมากถูกมาถึงต้องพอให้มารับยามดีๆพ่อก็สวดเจ็ดปีกลัวกูเป็นมาผูกแกงกูเขี้ยพักกัดลูกบัวรัวจากในถั่วหรือแตงกูยอดเพิ่งขายมันสี่สัวเอาไม้เข้ามัวจากในถั่วหรือแตงกูแม่บอกมันล่ำสิวะก็เป็นรักจริงที่เราเดี๋ยวแม่มันมีคนร้องเพลงอยู่อ๋อต้องน้อยอาจารย์อันนี้พระเอกนะครับพระเอกเราเดี๋ยวเขาเปิดตัวก็ยังไง จริงไม่จะมาถามผมติดทองมากกว่าดีเอาเธอคุณบอกว่าอีกสิตัวอ่ะบอกอะไรใหญ่ห้ามเอาแบบพระเอกใหญ่แล้วเด้อพระเอกใหญ่ฟังได้ก่อนโอ้ยน้องให้เราก็จะขึ้นอีกเพลงหนึ่งนะตอนนี้ก็เล่นอีกอันหนึ่งแม่ว่าแต่ก็ล่ำมาดิก็เด็กเกิดขึ้นมาเลยต้องการเกี่ยวเสร็จละเสียหัวใจบางฟ้าจีส่วนไม่เอาไม่เอาส่วนงั้นก่อนผมไม่ไล่แนวจีทำงานในฟอนไอ้ยืนตึงเอ๊ะที่ไปตรงที่เดี๋ยวผมทำไอ้ดำละนาดำละนามาล้อข่าวมาล้อข่าวไม่เป็นอยู่ให้ผมเอาวันนี้พี่น้องฟอนก็ยกมือขึ้นมาเป็นฟอนของเป็นเอกสิทธิ์ยกมือขวาโลกทั้งคนความต้องดีหวังโหคนดีเราเป็นที่เราทิ้งมาให้มองหน้าอยากจำคำเคยสัญญาบุญสองมองหน้าต้องคงบอกมาบางทีไม่ต้องดูไม่ต้องรักจะต้องอะไรของเอาอีไม่ต้องไม่ต้องรักจะต้องเป็นของเอาเก็บมองเอาสามารถคนไปคนอยู่สักทีทำไมต้องบอกมาฟังคำเรื่องไม่ใส่ชุดดำเกี่ยวตาของเพื่อนชีวิตพระเอกหมอลำสาวชุดดำเป็นความพอดีบอกคือเพื่อนชีวิตอยู่สิได้ความพยายามของเราพี่คือไม่มีอะไรเล่นไปลำไปแต่ในหัวใจรักหัวใจอ้ายชอบที่พ่อจะสาวของเราให้น้องสิมาช่วยแกเราหัวใจหมอรักฉันเอาดีเสียงลูกคอจะถามไว้ต้องก็ต้องกดเอาดีดาวไม่มีสองข้อยิ่งเป็นแฟนคนพลังงานคนงามไอ้ลูกคอจะต้องยอมเป็นหัวอยู่ในหัวต้องแม่ที่เป็นเรื่องมาทำที่หาสองคนคนใจมันเธอไม่พอสาวสิ่งที่เธอมาเดี๋ยวก็แม่เดี๋ยวก็สับเข้าไปลองเสียงของร้องสับเข้าไปลองเสียงของร้องคนร้องก็ที่ร้องเป็นของพ่อโอ้สับมาสักหาตีตัดเย็นคนอาเป็นเจ้าต้องมาสองคนที่เป็นขนาดเดินร้องก็คนกันต้องจำได้มันได้สักที่ทอสาวกับลาเมื่อไรเสียสาวก็รับสาวพวกนั้นไปท่านอยู่ว่าขนาดนี้เอามาเลยเอาไม่ทันรับไปคนละผมคือเนี่ยผมคือพี่บอยคนนี้ผมจะเป็นที่มาคนช่วยได้เลยฟังเราบนโต๊ะกับน้องจากบุรีรัมย์น้องเบสเอวแปดตีโอ้โหแปดเลยใช่ไหมตอนนี้เลยวันฟ้าลิขิต
สิกลมต้องใจสับสนชาก่อนลาชายอีบ่โดนจะกลับมาหน้ามนอย่ามองมนในหัวใจ สายเป็นทอดเดายืนหน้าเป็นทอดที่ก็อยากได้ต้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนตายมาเล่นดนตรีรักษาเดินเดินสู่ท้องสาวไปมีเงินพอเมื่อไรจะไปสู่ขอเอวบาน นางแอบรักแต่ฟ้าที่ป่าเราเรียงรายน้ำตาไหลสุดหัวใจยังอยู่กับเธอยามแม้โดนเป็นไปเป็นลายตามอายเอิ้นสักน้ำมาเข้าตาอย่าเลยคนแก่อาจจะเต้นไม่ได้ครับโยกเบาๆหมุนเป็นวงกลม อย่างนี้เหรออ้าว น้ำเบิ่งเต็มตาที่พาเอาเรียกหาน้ำตาไหลสุดหัวใจยังอยู่กับตาอยากเต็มตัวอยากเต็มตัวนั่นเป็นไปเอาหัวฟ้าอายเดินทางน้ำมากับฟ้าอย่าลืมอ่อนแรงที่มาคิดถึงขอบคุณทักทายครับผมไรปรบมือขอให้รวยด้วยทรัพย์สินให้มีกินมีใช้ถูกหวยเป็นท่านชายผลโศกโชคอำนวยเป็นท่านหญิงกับสาทุกขอให้ได้ผัวรวยแถมไอ้น้ำยาวไว้ใหญ่ด้วยนะครับ ไอ้หล่อรวยนี่ได้อยู่ อะไรอะไรอีก ใครรวย แต่ว่าอะไรที่ยาวและใหญ่ อ๋อรักกันยืนยาวและมีหน้าที่การงานที่ยิ่งใหญ่ผู้ใดจิไปบอกว่าหันมาอย่าง ไอ้ นั้น พี่ เฮ้ยเนี่ยเพิ่นมากันเนี่ยเพิ่นมากันห้องกากๆแล้วอ่ะ บอก นะค แล้ รั ว บผม อย่างนี้ถูกจริงเขาแน่นอนแหละคนนี้ วันนี้นะครับสนุกกันแน่นอนกับพวกเราอรดีแบบนะครับคอนเสิร์ตจากคุณแอนอรดีเลยครับขอเสียงแฟนกับแอนอรดีหน่อยพี่พลอย ยังเงียบอยู่นะ ผมจะไม่ขอหน่อยนะ ขอเสียงแฟนคลับอรดีดัง โอ้สงสัยเราถามผิดไปนิดนึง ๆ ใช่ไหม เราบอกว่าขอหน่อยไง เขาก็เลยนิดหน่อย เอาขอมาเก็บเงินจังด้วยนะ โอ้ยยังมาชมอยู่หมดแล้วดิสงสัยจะอยาก นะครับเรื่องการเสียเวลานะครับในช่วงนี้ สาวน้อยมาสจักผู้เดินตามฝันจากบ้านออกจากดินแดนเมืองเกาะกรุงเสียแค่สู่บทบาทการเป็นนางเอกละครนางเอกซีรีส์นางเอกภาพยนตร์และนางเอกป๋อชันแนวหน้าของเมืองไทยผู้สร้างปรากฏการณ์หมอลำไอดอล กว่า 20 ปีบนเส้นทางสายบันเทิงด้วยความสามารถที่หลากหลายครับเธอจนทำให้เธอก้าวเข้าสู่การเป็นศิลปินอิสระอย่างเต็มตัว